ทีมนะครับผมกำลังจับฉลากนะครับทุกทีมนะครับมารวมที่จุดสตาร์ทเลยนะครับทุกทีมนะครับขนมเปล่าช่วงทางจากขนมสามพอเชื่ออะไรฮัลโหลครับผม